เพจดังเทียบ Pre Wedding เจนี่มิกกี้บนเรือคุ้นๆเหมือนเคยถ่ายกับสามีเก่างานแต่งงานใกล้เข้ามาเท่าไหร่ดีกรีความหวานก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นสำหรับนางเอกสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณกับว่าที่เจ้าบ่าวมิกกี้นนท์อัลภาส ณ ป้อมเพชรหรือมิกกี้เดอะเฟสที่ล่าสุดควงกันไปสวีทหวานพร้อมถ่ายพรีเวดดิ้งไกลกันถึงเกาะสมุยโดยงานนี้ได้ช่างภาพชื่อดังอย่างใหญ่อมาตย์มาเป็นตากล้องถ่ายภาพในเซตนี้ให้แต่งานนี้เพจดังอย่างหยุดเผือกไม่ได้จริงๆก็ขอย้อนระลึกความหลังภาพครั้งที่สาวเจนี่เคยถ่ายไว้กับอดีตสามีเก่าตีทะเบียนอย่างเอ๋ชลสวัสดิ์ที่พอนำภาพมาเทียบช็อตต่อช็อตก็แอบคล้ายคลึงอยู่เหมือนกันตามไปชมภาพกันค่ะอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ